เดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตสถานการณ์ของน้ำของวันที่26ตอนแรงพี่น้องวันนี้วันที่26เดือน7ปี2025บรรยากาศตอนแรงจุดเก่าจุดเดิมอัปเดตล่าสุดตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนตูบเพิ่นนี่1 2 3 4 5ถือว่า5หลังนี่ถือว่าสามารถใช้บริการได้แล้วเนาะก็เป็นข่าวดีสำหรับมือนี้เพราะว่าระดับน้ำก็ลงไปหลายเติบตามที่เฮาเบิ่งด้วยสายตาคิดว่าน่าจะลงอยู่ประมาณ80เซนสำหรับมือนี้เนาะเพราะว่าตูบนี่เมื่อก่อนเหลือแต่2หลังบัดนี้รู้สึกว่าจะได้แล้ว5หลังสำหรับตูบที่ว่ากระปุ่นแก้วขิงอยู่ทางส่วนขวาท่าสว่างทางงอนพี่น้องเอ้ยระดับน้ำลงไปตามลำดับสำหรับตอนแรงวันที่26การอัปเดตล่าสุดสำหรับมื้อนี้ก็ตามที่เห็นแล้วพี่น้องระดับตีนขวาหาจากหน้าน้ำหาสะพานก็คิดว่าน่าจะลดลงมาสังเกตเห็นเป็นกันสีดำๆเป็นกันระดับน้ำที่ว่าลดลงแต่ที่จริงมันก็แห้งไปแน่แล้วแต่ว่าความเป็นจริงแล้วลงอยู่ระดับประมาณ80เซนสำหรับมื้อนี้เนาะก็ในเวลานี้ก็ถือเป็นการหาป่าไปน้ำพี่น้องมีชาวบ้านเพิ่นก็มาไหลมองอันนี้คือการไหลมองของเพิ่นเนาะพูดเพิ่นจะปล่อยเป็นทุ่นขาวๆไปไหลไปทางด้านลุ่มพุ่นแหละระดับจุดนี้ก็คืออยู่ใต้สะพานส่วนในเวลานี้ก็6 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง6 โมง 35 นาทีเพิ่นก็เริ่มเตรียมใต้ดอกไฟสำหรับจุดนี้เป็นบอนที่ว่าเพื่อนนั่งกินดื่มแล้วก็ชมวิวสายน้ำเงิมในจุดนี้ก็ถือว่าก็อยู่ในบทถือว่าอยู่ในวิกฤตเนาะถือว่าระดับน้ำลดลงหลายสำหรับมื้อนี้ลดลงหลายพอสมควร80เซนเด็ดจะได้สำหรับมื้อนี้วันที่26นี่พี่น้องฝนก็ตกมัดมือเลยตกลิ้นแบบนี้แหละมืดมือมืดเว้นเลยจนฮอดในปัจจุบันนี่ก็ยังลิ้นอยู่ในช่วงเวลาใกล้จะ1 ทุ่มแล้วนะในเวลานี้เนาะก็6 โมงกว่าหรือว่า7 โมงยังแล้วในเวลานี้เนาะฝนก็ยังลิ้นอยู่ต่อเนื่องแต่ว่าระดับน้ำก็ลดไปตามลำดับแล้วสำหรับในขอบเขตขัวทางงอนเนาะบ้านทัศวางในจุดนี้เนาะขึ้นอยู่กับบ้านทัศวางทางงอนอันนี้สำหรับตูบเทว่าเกี่ยวกับการตำมั่วตำซั่วยังไปอันละวะแต่ว่าตามที่เขาเบิ่งนี่ก็ถือว่าลูกค้าเต็มแต่ละตูบเนาะบรรยากาศตอนแรงดีสำหรับจุดนี้ก็คือว่าพี่น้องท่านใดสนใจมากินดื่มแล้วว่าพักผ่อนชมบรรยากาศสายน้ำเงิมในเวลานี้ก็สามารถมาเที่ยวชมได้เนาะมาพักผ่อนได้เพราะว่าน้ำก็เริ่มลดไปตามลำดับแดแล้วสำหรับมื้อนี้ขึ้นมาทางด้านบนสะพานก็มาชมวิวอีกเป็นอีกระดับหนึ่งสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งกันอยู่ประมาณนี้สำหรับสายน้ำเงิมเดี๋ยวเขาจะไปต่อกันที่ด้านลุ่มของอาหารแถวเมืองลาวแถวอุ่นคำอีกทีหนึ่งว่าจะอยู่ในระดับใดสำหรับจุดนี้ก็คือทางลงของกระปุ่นแก้วขิงเดี๋ยวเขาจะลงไปย่างเข้าไปในสะพานขวดที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้หั่นเนาะว่าจะน้ำลงไปถึงระดับใดแล้วอีกทีนึงใกล้ๆสำหรับจุดนี้เนาะอันนี้เพิ่นมาแต่ใส่หลายแท้ได้บ่ซิดเบ็ดวะป่าย้อน2 ตัวป่านย้อนกระถึกเนาะสามารถเอารถจักรไปได้พุ่นว่ะนี่เดี๋ยวเฮามาสังเกตสังเกตตอนที่ว่าเฮาลงคลิปไปเมื่อก่อนเนี่ยเนาะสำหรับจุดนี้เดี๋ยวเพิ่นก็จะฝุ่ยยังลอยอยู่แต่ว่ามาในมือนี้เนี่ยสังเกตเห็นบ่พี่น้องฝุ่ยเพิ่นยังลอยน้ำแสดงว่าน้ำลดระดับลงตามที่เฮากล่าวไปหั่นเนาะอยู่ประมาณ80เซนถือว่าเป็นข่าวดีที่ว่าระดับน้ำก็ได้ลงตามลำดับสำหรับมื้อวันที่26นี่เนาะตอนแรงในครั้งนี้เนาะถือว่าก็อันนี้แม่นพนักงานทางห้านอาหารเพิ่นก็คิดว่าน่าจะมืดโมงเพิ่นแล้วเนาะต้องได้กลับ
คิดว่าน่าจะเป็นผู้ที่ว่ามาเป็นแม่บ้านเนาะเป็นแม่ครัวหั่นนะก็ฟุ้ยตัวนี้มันสิแล่นหนีแล้วบ่จักนี่นะ คือว่าแล่นดอกแดกคือสิออกจากแล้วนี่แหละไปทางใดนี่กลับบ้านว่ะ แม่น เอ้าเลิกเรียนแล้วก็กลับคือกันเนาะแสดงว่าเพิ่นเป็นแม่บ้านแม่ครัวถือว่าลดลงหลายเติบแล้วแม่นบ่มื้อนี้นะเป็นข่าวดีอยู่เนาะคิดว่าลงก็ขอให้มันลงเลยหั่นล่ะวะ ลงแล้วลงเลยใครอยู่จะสิขึ้นมาอีกตอนเดี๋ยวเฮาเบิ่งทางด้านนี้เนาะส่วนที่เป็นตูบของกระปุ่นแก้วขิงเพิ่นก็สังเกตว่าคลิปก่อนนี่จะเหลือแต่หลังคาเด้แต่ว่ามาในมื้อนี้ก็ลดลงจะเห็นเสาของตูบแล้วหั่นนะรู้สึกว่าจะเห็นเสาของตูบแล้วเนาะอันเด้เราสังเกตเห็นตัวที่ว่าเป็นกันน้ำของกำแพงเนาะอยู่ประมาณ80เซนที่ว่านี่แหละสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะติดตามอัปเดตในมือต่อไปว่าระดับน้ำจะลดลงเพิ่มอีกบ่หรือว่าจะเพิ่มจะลดหรือจะเพิ่มเนาะบ่แน่ใจเนาะเพิ่มเด้อ ก็บ่แน่ใจว่ามันสิเพิ่มหรือมันสิลดในมื้ออื่นแต่ว่าในมื้อนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะลดลงตามลำดับแล้วเวลาตอนแรงเนี่ยก็เลิกเรียกแบบนี้ว่ะไปฮอดโมงแล้วก็เมื่อแม่นบ่หลายบ่ประมาณอันบ่แม่น10ปลายหรือว่า20อ่ะพนักงานอันหอาหารเพิ่นเมืองลาวแม่นบ่เป็นทางทีมงานแต่งอยู่ครัวกินหาอาหารเมืองลาวเพิ่นว่ามาคอยหมดโมงเพิ่นก็เมื่อแสดงว่าเพิ่นอยู่ในละแวกขอบเขตบ้านทองวานเฮานี่แหละส่วนแม่ครัวประจำร้านอาหารของเพิ่นเป็นเฮือนแพเมืองลาวอยู่ทางด้านหน้าเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเด้เฮือนแพเมืองลาวยินดีต้อนรับก็จุดเก่าจุดเดิมพี่น้องเฮามาสังเกตเบิ่งไอ้สะพานขวานี่ก็จะให้ดีแท้น่าจะมีห้าวนะพี่น้องเอ้ยเวลาไปนี่ก็ดีอยู่ดอกรถจักรแล่นสบายเลยเนาะอย่าต้องฝีมือเด้อนี่แต่ว่าเฮาว่าก็จะดีแท้น่าจะมีห้าวกั้นสองฝากข้างแม่นบ่พี่น้องเฮาเบิ่งยันว่าเวลาแขกมาเที่ยวไปกินดื่มเถื่ออยากมึนอยากเมา จะน้อยวินยิดงวยลงน้ำจังซี่นะเพิ่นก็ยังบ่มีเฮาให้ก็แสดงว่าอาจจะบ่ดนมั้งคิดว่าคิดว่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบให้แขกมาชั่วคราวสำหรับสะพานขวาแบบนี้เนาะเอาก็อยู่ในอยู่ในสภาพวิกฤตผ่านพ้นไปแล้วเนาะก็อยู่ในสภาพที่ว่าดีเพราะว่าลดลงตามลำดับแล้วตามที่เขาเห็นนี่เนาะส่วนพนักงานที่ว่ามาหาอาหารเพื่อนก็เตรียมตัวสิเมื่อแล้วเด้รถจักรเพิ่นจอดไว้อยู่ทางขึ้นผู้ใดก็เตรียมกลับบ้านกลับเฮือนแล้วเพราะว่าในเวลานี้ก็เกือบ7 โมงแล้วเด้ถือว่า6:45 นาทีแล้วเด้ในเวลานี้เนาะ6:45แล้วก็ถือว่าฮอดโมงเพิ่นกับเมื่อเนาะคิดว่าแม่นอันเวลาอันปิดห้านแล้วก็อัดประตูนะคิดว่านั่นบ่แม่นเนาะเพราะว่าจุดนี้ระดับน้ำเพิ่นลดลงแล้วก็เพิ่นก็ยับสะพานลงไปน้ำเนาะยับขวาลงไปเพิ่มอีกสำหรับจุดนี้คือร้านอาหารอุ่นคำนำโชคสำหรับขวาจุดนี้แต่ว่าเรื่องการบริการเพิ่นก็ยังคือเก่าว่าซั่นเด้ยังปกติเรื่องการมารับประทานอาหารหรือว่ากินดื่มภายในร้านอาหารของเพิ่นเนาะช่วงยามมื้อแลงแบบนี้เพิ่นก็จะกินไอ้น้องมาเพื่อจะปรับระดับของสะพานเพื่อให้มันสมดุลกับน้ำเพราะว่ารู้สึกว่าน้ำจะลดลงสำหรับมื้อนี้เลยสำหรับสถานการณ์อยู่ฝั่งฝากฝั่งของบ้านไฮเนาะประเภทร้านอาหารเฮือนแพลาวเดิมคลิปนี้เขาอาจจะบ่ได้ไปถึงเพิ่นเพราะว่าคิดว่าระดับน้ำจะลงคือกัน
กับฝั่งนี่แหละส่วนฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทัดสว่างเนาะทัดสว่างทางงอนคลิปนี้เขาก็เลยจะมีเฉพาะฝั่งนี้คิดว่าฝั่งบ้านไทยอาจจะปกติคือกันจะลดระดับลงคือกันนี่แหละแต่ว่าฝั่งของบ้านไทยสวัสดิ์บ่ได้มีเพิ่นจะบ่ได้มีเสริมสะพานหลายแบบนี้เนาะก็เสริมอยู่แต่ว่าเสริมน้อยๆสำหรับจุดนี้ก็อยู่ประมาณนี้เพิ่นจะเตรียมกว่าทางเพื่อต้อนรับแขกในมืออื่นในมือต่อไปในช่วงเวลาน้ำขึ้นก็ขึ้นไว้ว่าแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าหลังจากที่น้ำลดแล้วเพิ่นก็จะเต็มไปด้วยขี้ตะเละแบบนี้แหละขี้ตมเพิ่นก็จะมีการอนามัยแล้วก็ทำความสะอาดไปตามระดับของที่ว่าน้ำลดลงแต่ละเทื่อจะลักษณะนี้เนาะมันก็จะมีทีมงานของพนักงานทางร้านอาหารเพื่อนมาช่วยกันเพื่อทำความสะอาดในช่วงเวลาตอนแรงเพื่อจะต้อนรับแขกผู้ที่เพิ่นสิมาเที่ยวชมหรือว่ามารับประทานอาหารในมือต่อมาอีกถือเป็นว่าเป็นอันเรียบร้อยสำหรับการเพิ่มเติมหรือว่าดัดแปลงสะพานกว่าที่ว่าเขาไปหาอาหารเพิ่น ในสุดป่ะ ก็ไล่ธรรมดา ก็ถือว่ายังเพิ่นยังใช้บริการปกติอยู่คือเก่าสำหรับร้านอาหารของอุ่นคำพี่น้องบ่ว่าจะเป็นน้ำขึ้นหรือว่าน้ำลดเพิ่นก็สามารถให้บริการได้คือเก่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินดื่มหรือว่าเรื่องของล่องแพหั่นน่ะแบบมีเฮือนแพเรือแพที่ว่าลองชมวิวตามสายน้ำเงิมนี่เพิ่นก็ยังให้บริการคือเก่าคือเดิมสำหรับจุดนี้ก็ตัวนี้มันเพิ่นเฮ็ดมาลักษณะนี้เนาะแล้วก็มาแทรกเข้าย่างกับไปหานี่เลยสำหรับทางร้านอาหารหุ่นคำเพิ่นก็จะมีมีขวามีฮาวเนาะเพิ่นจะมีระเบียงจะมีฮาวให้จับแบบนี้เข้าไปในร้านอาหารของเพิ่นถือว่าปลอดภัยประดับประดากระถางดอกไม้แน่น้อยหนึงสำหรับจุดนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันคือยกตัวอย่างคือหลังคาตัวนี้เมื่อก่อนเฮามานี่เหลือแต่จอมน้อยหนึงบัดนี้ลดลงก็จะประมาณที่เฮาบอกแหละพี่น้องประมาณ80เซนสำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องสำหรับการติดตามหรือว่าการเฝ้าระวังของสายน้ำเงิมนี่เพิ่นก็ยังมีทีมงานเพิ่นที่คอยเฝ้าระวังคือทีมงานที่ว่ามาอนามัยเมื่อกี้นี่แหละเพิ่นจะเฝ้าระวังคือกันเพราะว่าเพิ่นก็ยังว่ายังเชื่อใจบ่ได้บางทีมันจะขึ้นเวลามันขึ้นมามันจะขึ้นแบบฉับพลันเลยหั่นน่ะขึ้นไวว่าโดยกระทันหันแต่เวลาลงสิมันก็ค่อยๆลงอยู่แต่ว่าเวลาขึ้นมันก็บ่แน่ใจเขาก็ยังเชื่อใจบ่ได้เพิ่นว่าต้องได้เฝ้าระวังคือกันสำหรับร้านอาหารของแต่ละร้านเพิ่นเนาะสำหรับจุดนี้อยู่ในขอบเขตของขวาข้ามแม่น้ำเงือมเขตบ้านทางงอนพี่น้องสำหรับสถานการณ์ของน้ำสำหรับการติดตามสภาพของน้ำในอีกต่อหน้าอีกมือต่อหน้านี้ก็เขาก็ยังเฝ้าระวังและก็ติดตามและอัปเดตลงอีกทีหนึ่งติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าเพิ่นจะเข้าในสภาวะปกติเราจะรายงานและก็ลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมได้เลยหาฮู้ข่าวสารเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของลุ่มแม่น้ำเงือมเนาะให้ติดตามรับชมอีกทีหนึ่งในต่อไปก็ยังอัปเดตอยู่ต่อเนื่องสำหรับจุดขอบเขตบ้านทองงอนเฮานี่เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบใจทุกท่านที่การรับชมถ้าว่าวาจาใดที่บอกไปบ่ถือแล้วก็สามารถคอมเมนต์ติติงได้พี่น้องเลยแล้วก็อยากชมจุดใดเขตใดก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็เพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้สบายดี